ทันไหมเนี่ยคันนี้เลยไหมเดี๋ยวดูก่อนว่าทันเปล่าจะถึง3 โมงวิ่งกันเร็วขนาดไหนไปแล้วว่าเร็วมากเฮ้ยนาทีบอลสวัสดีค่ะวันนี้เรามารีวิวขึ้นชินคันเซ็นครั้งแรกค่ะตอนนี้เรากำลังซื้อตั๋วชินคันเซ็นจากตู้จองตั๋วอยู่นะคะมาญี่ปุ่นครั้งนี้เราตั้งใจว่าอยากลองขึ้นชินคันเซ็นสักครั้งหนึ่งค่ะทริปนี้เราพักที่โอซาก้าแผนการเดินทางของเราก็คือเราจะนั่งชินคันเซ็นจากสถานีชินโอซาก้าไปลงที่สถานีเกียวโตเพื่อไปเที่ยวพิพิธภัณฑ์รถไฟเกียวโตต่อค่ะด้วยเป็นครั้งแรกของครอบครัวเราก็จะงงๆหน่อยนะคะ มีเก็บภาพบรรยากาศสถานีและบรรยากาศการนั่งชินคันเซ็นมาฝากทุกคนค่ะ ภาพอาจมีสั่นบ้างสว่างไปบ้างต้องขออภัยด้วยนะคะ เนื่องจากเป็นสถานการณ์เร่งรีบจริงๆค่ะตั๋วชินคันเซ็นมีทั้งราคาตั๋วผู้ใหญ่และราคาเด็กด้วยค่ะ มีแบ่งอายุดังนี้นะคะ ผู้ใหญ่ก็คืออายุตั้งแต่12 ปีขึ้นไป เด็กคืออายุ6 ถึง 11 ปีตั๋วจะเป็นครึ่งหนึ่งของราคาผู้ใหญ่ค่ะส่วนเด็กอายุ5 ปีหรือต่ำกว่าไม่จำเป็นต้องจองตั๋วนะคะเว้นแต่ว่าหากอยากได้ที่นั่งสำหรับเด็กในกรณีนี้ให้จองเป็นตั๋วเด็กค่ะชินคันเซ็นสายที่เราขึ้นคือโทไคโดค่ะปลายทางคือสถานีโตเกียวรถไฟสายโทไคโดมีรถไฟ3 ประเภทได้แก่โนโซมิฮิคาริและโคดามะโดยในบรรดาทั้งหมดนี้โนโซมิจะใช้เวลาเดินทางเร็วที่สุดค่ะโดยครั้งนี้เราได้ขึ้นโนโซมิค่ะจะทันไหมเนี่ยคันนี้เลยไหมเดี๋ยวดูก่อนว่าทันเปล่าจะถึง3 โมงเราต้องเดินเส้นนี้หลบสีน้ำตาลเต็มเหรอใช่ไหมได้ปะไม่ไปเหรอเขารอคันถัดไปมั้งเดี๋ยวคุณยืนรอดูตรงนี้เขาจะมาครับฝั่งนี้ครับลูกเนี่ยเหรอได้เราต้องไปคันนี้ใช่ไหมใช่นั่งอันที่มันเป็น3 คนนั้นแล้วทำไมมันกลับไปทางนู้นอ่ะ
รถไฟที่เราขึ้นเป็นซีรีส์ N700 มีความเร็วสูงสุด 300 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยค่ะ ขบวนโนโซมิตู้หมายเลข 1 ถึง 3 มีไว้สำหรับที่นั่งแบบที่ไม่ระบุที่นั่งค่ะ ส่วนเราได้นั่งตู้หมายเลข 2 ค่ะ ส่วนตู้หมายเลข 4 ถึง 16 จะเป็นที่นั่งแบบจองที่นั่งค่ะ ตู้แบบจองที่นั่งหรือไม่จองที่นั่ง เราสามารถดูป้ายที่ประตูชานชาลาเพื่อดูข้อมูลก่อนรถไฟมาถึงได้นะคะ และสามารถดูได้บนจอ LED ในตู้บนขบวนรถค่ะ นั่งชินคันเซ็นจากสถานีชินโอซาก้าไปสถานีเกียวโตเราใช้เวลาเดินทางประมาณ 15 นาที นั่งแค่ 1 สถานีค่ะ今日も新幹線をご利用くださいましてありがとうございます。この電車はのぞみ号東京行きです。途中の停車駅は京都、名古屋、新横浜、品川です。この電車は全車禁煙となっております。車内でおタバコはお吸いいただけません。駅および車内への危険物の持ち込みは禁止されております。不審なものや行為にお気づきの場合は乗務員または駅係員までお知らせください。 Welcome to the Shinkansen. This is the Nozomi Super Express bound for Tokyo. We will be stopping at Kyoto, Nagoya, Shin-Yokohama, and Shinagawa stations before arriving at Tokyo Terminal. This train is completely non-smoking. Please refrain from smoking anywhere on the train. The conductor's room is in car number 8. Hazardous items are prohibited on stations and trains. If you notice any suspicious item or behavior, please notify staff immediately. Thank you. นั่งชินคันเซ็นครั้งนี้ครอบครัวเราตื่นเต้นและลุ้นมากค่ะ เนื่องจากเป็นครั้งแรกและเพิ่งนั่งรถไฟหลงจากคลิปที่แล้วด้วยค่ะ ลุ้นตั้งแต่ตอนซื้อตั๋ว หาชานชาลาขึ้นรถไฟ หาตู้ที่สำหรับไม่จองที่นั่ง รวมถึงตอนที่ขึ้นชินคันเซ็นด้วยค่ะ ว่าเราจะขึ้นถูกหรือเปล่า จะรอดไหมค่ะ สุดท้ายรอดเฉยค่ะ ตอนอยู่บนรถไฟเราทำตัวให้เงียบที่สุดค่ะ เพราะบนรถไฟเงียบมาก เวลาคุยกันเราก็เลยต้องทำเสียงเบาที่สุดค่ะ เพื่อไม่ให้ไปรบกวนคนอื่นบนรถไฟ ตอนชินคันเซ็นออกไม่รู้บ้านอื่นรู้สึกเหมือนกันไหมนะคะแต่เด็กชายสัมผัสได้ค่ะ เด็กชายบอกแม่ว่าหลังติดเบาะเลยแบบว่าตื่นเต้นและดีใจสุดๆค่ะ สำหรับคลิปนี้ต้องลากันไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ